การเปิดประเทศอ่ะถ้าคุณประกาศอะไรไปแล้วอ่ะคุณก็ต้องทำสิ่งนั้นให้มันได้จริงๆความเป็นไปได้เปิดได้วัคซีนพร้อมประชาชนทุกภาคส่วนพร้อมกาดไม่ตกค่ะสวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโพทอล์ก by สวนดุสิตโพนะคะวันนี้ค่ะสวนดุสิตโพนะคะอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษถึง2ท่านด้วยกันค่ะท่านแรกค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์พิธาพงษ์ประดิษฐ์ค่ะและท่านที่2นะคะอาจารย์ศาสนันท์บุญยวณิชสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของการเปิดประเทศใน120วันค่ะกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 3,320 คนนะคะสำรวจเมื่อวันที่21ถึง24มิถุนายน2564ที่ผ่านมาค่ะผลสำรวจนะคะส่วนใหญ่ค่ะก็มองว่าการเปิดประเทศใน120วันนะคะจะต้องมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบค่ะแล้วก็มีมาตรฐานนะคะแล้วก็คิดว่าการเปิดประเทศภายใน120วันนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะมองว่าข้อดีของการจะเปิดประเทศนะคะก็คือจะทำให้เศรษฐกิจนั้นเดินหน้าประชาชนทำมาหากินต่อไปได้แต่ว่าสิ่งที่ยังกังวลก็คือเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่แล้วก็เรื่องของการกลายพันธุ์ด้วยหากจะเปิดประเทศนะคะต้องเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะแล้วก็ประชาชนนะคะยอมรับไม่ได้ค่ะหากว่าเปิดประเทศแล้วประชาชนต้องเสี่ยงกับโควิด -19 โดยภาพรวมแล้วนะคะประชาชนค่ะไม่เห็นด้วยนะคะกับการแถลงเปิดประเทศภายใน120วันของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะจากผลโพลนะคะต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะคิดว่าการเปิดประเทศภายใน120วันนั้นเป็นไปได้หรือเปล่าคะการที่รัฐบาลจะเปิดประเทศอ่ะแต่ว่าเรายังไม่มีวัคซีนที่มีคุณภาพก็ทำให้เกิดความน่ากังวลว่าการเปิดประเทศเนี่ยพอเปิดไปแล้วสักพักนึงจะต้องกลับมาปิดอีกหรือเปล่าแล้วคิดว่าอย่างในเรื่องของสุขภาพกับเรื่องเศรษฐกิจค่ะควรจะต้องเลือกอะไรมากกว่ากันสุขภาพที่ดีความอิ่มท้องมาจากการที่เรามีเม็ดเงินในกระเป๋าดังนั้นเนี่ยของสองอย่างเนี้ยมันต้องทำไปคู่กันอย่างที่เราเห็นตัวอย่างในประเทศจีนอเมริกาหรืออิสราเอลเนี่ยที่เปิดเศรษฐกิจได้อะเพราะว่าเขามั่นใจว่าคนของเขามี herd immunity แล้วดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นเวลาคุณเปิดเศรษฐกิจความมั่นใจมาแน่นอนว่าเศรษฐกิจอ่ะมันก็ย่อมจะโตคำที่เขาบอกว่าคนรวยกาดตกคนจนต้องมายกกาดแทนคิดยังไงคะมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกของคนที่เป็นคนเสี่ยงเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ในกระบวนการบริหารจัดการของพื้นที่บางพื้นที่ที่ยังไม่สามารถควบคุมการระบาดหรือเอาเทคนิคที่เราเรียกว่า bubble and seal มาใช้ได้อย่างเต็มที่เรามองว่าพอเกิดคลัสเตอร์แล้วปฏิกิริยาที่รัฐบาลโต้ตอบต่างหากที่ทำให้คนจนเนี่ยต้องรับภาระมากกว่าปกติเพราะว่ารัฐบาลได้สั่งให้มีการปิดเช่นพวกศูนย์อาหารหรือว่าออฟฟิศก็ทำให้เกิดผลกระทบ GDP ที่ผ่านมาติดลบค่อนข้างเยอะถ้าไม่เกิดคลัสเตอร์ตรงนั้นหรือว่ารัฐบาลเนี่ยจัดการระบบให้ดีกว่านี้คนไทยซึ่งไม่ได้มีรายได้เยอะอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ส่งผลสะท้อนว่า GDP จะลดต่ำมาขนาดนี้การที่ท่านนายกอะค่ะออกมาแถลงว่าจะเปิดประเทศภายใน120วันคิดว่าเป็นไอเดียของท่านเองไหมคะไม่น่าใช่คิดว่าน่าจะมีคุณซื้อน่าจะมีทีมงานช่วยคิดซึ่งจะมีทีมงานท่านต้องมีข้อมูลมากเพียงพอค่ะมีการวางแผนแล้วอย่างน้อยว่ามันต้องดูว่ามันมีความเป็นไปได้โตคิดว่าไอเดียส่วนใหญ่มากๆเลยน่าจะมาจากท่านนายกเองเพราะว่าท่านเนี่ยมีกฎหมาย31ฉบับในมือนะคะโดยที่เป็นการดึงเอาอำนาจหน้าที่หลักๆของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปทั้งที่การจัดการโรคระบาดเนี่ยมันควรจะเป็นหน้าที่ตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กรมควบคุมโรคนะคะประโยคเดิมๆที่เราเคยได้ยินขอเวลาอีกไม่นานคิดว่าเรื่องนี้จะวนกลับมาที่เรื่องเดิมไหมคะมันจะเป็นแค่เกมการเมืองหรือเปล่าเป็นการสร้างความหวังหรือเปล่าแน่นอนว่าหน้าที่อย่างหนึ่งอ่ะก็คือการสร้างความหวังให้กับประชาชนให้กับประเทศว่าเรายังจะมีอนาคตที่ดีร่วมกันภายใต้ประเทศชาตินี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นประชาชนที่ตัดสินใจว่าเราจะมีอนาคตที่ดีไหมภายใต้การนำแบบนี้ถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะเปิดประเทศค่ะเราควรจะต้องทำยังไงบ้างเราเนี่ยอย่าไปหวังพึ่งแต่จากวัคซีนเราเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองด้วยดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้เปิดได้วัคซีนพร้อมประชาชนทุกภาคส่วนพร้อมกาดไม่ตกค่ะแล้วก็ความเชื่อมั่นเป็นเรื่องสำคัญนะคะก็คือว่าถ้าเราเปิดประเทศแล้วอะแต่ประชาชนอะยังจะต้องมานั่งกังวลอยู่ตลอดเวลาการเปิดประเทศอะมันก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากนักแต่ถ้าประชาชนหรือชาวต่างชาติอะไม่มีความเชื่อมั่นเพราะว่าเรายังมัวใช้ซีโนแวคที่ฉีด2 เข็มก็แล้วคุณก็มีโอกาสติดอย่างเนี้ยมันก็คือว่าการเปิดประเทศอะแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยทั้งสองท่านคิดว่าการเปิดประเทศใน120วันเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคะกับการที่ประกาศแบบนี้ถ้าจะเปิดประเทศแล้วเราไปฝากความหวังกับรัฐบาลอย่างเดียว
ประเทศเปิดไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำคือทำยังไงให้เราได้รับวัคซีนเร็วที่สุด การเปิดประเทศได้ดีอ่ะมันมาพร้อมกับความเชื่อมั่นของประชาชน ถ้าคุณประกาศอะไรไปแล้วอ่ะคุณก็ต้องทำสิ่งนั้นให้มันได้จริงๆมีความพยายาม ไม่อย่างนั้นอ่ะการเปิดประเทศมันก็จะล้มเหลวนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราในโพทอขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการโพทอได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะและสามารถรับชมคลิปย้อนหลังได้ที่ช anel ของสวนดุสิตโพด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ